โอคาวังโกดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโอคาวังโกดินแดนแห่งรัตนคาราฮารีแดนสวรรค์ของเหล่าสัตว์กว่า 4,000 ชนิดเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของทวีปแอฟริการวมถึงเป็นอนุสรณ์แห่งรักระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่แห่งราชวงศ์อังกฤษกับเมแกน มาร์เคิลพระคู่หมั่นชาวอเมริกันในเวลานั้นอีกด้วยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปหาคำตอบพร้อมกันได้ในโอคาวังโกแดนสวรรค์กลางทะเลทรายสนับสนุนโดยสถาบันมารุโชติโรงเรียนสอนการอาชีพเฉพาะทางอาชีพเรือสำราญและการโรงแรมเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันสนใจติดต่อ0971597447 1. ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโอคาวังโกสมญานามรัตนะแห่งคาลาฮารีดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโอคาวังโกหรือสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโอคาวังโกเป็นดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในทวีปแอฟริกาตั้งอยู่ในเขตของประเทศบอตสวานาแอฟริกาใต้ดินดอนสามเหลี่ยมแห่งนี้ได้รับสมญานามว่าเป็นรัตนะแห่งคาลาฮารีเป็นเสมือนโอเอซิสของทะเลทรายคาลาฮารีที่แห้งแล้งของแอฟริกาใต้ทั้งนี้หากมองจากอวกาศพื้นที่บริเวณนี้มีลักษณะคล้ายรอยเท้าของนกเป็นเขาวงกตประกอบด้วยทะเลสาบและแหล่งน้ำเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางดงกกและปาปิลัสนับเป็นดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำในแผ่นดินหรือพื้นที่ชุ่มน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งไม่ติดทะเลครอบคลุมพื้นที่กว่า 15,000 ตารางกิโลเมตรที่แห่งนี้แม้จะรกร้างแต่ก็มีทางน้ำมีบึงมีเกาะและมีเกาะอ้อสีมรกตก่อรูปเป็นดินดอนสามเหลี่ยมภายในแผ่นดินที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเป็นพื้นที่รับน้ำจากแม่น้ำหลายสายของแองโกลาและแทนซาเนียเป็นแหล่งรวมของสัตว์กว่า 4,000 ชนิดโดยมีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ประมาณ 200,000 ตัวในจำนวนนี้จะมีฝูงช้างและควายป่ามารวมกันประมาณ 30,000 ตัวเพียงแต่สัตว์เหล่านี้ไม่ได้อาศัยอยู่ตลอดทั้งปีโดยจะออกจากที่แห่งนี้เมื่อฤดูร้อนมาถึงเพื่อค้นหาทุ่งหญ้าและต้นไม้แหล่งใหม่สำหรับแทะเล็มจากนั้นก็จะอพยพกลับมาเมื่อใกล้จะถึงฤดูหนาวรวมทั้งเป็นแหล่งที่มีปลาชุกชุมมีปลาหลายชนิดมารวมกันเช่นปลาไทเกอร์ปลาหนังรวมทั้งสัตว์ป่าแอฟริกาหลายชนิดเช่นเสือดาวสิงโตแอนทิโลปช้างแอฟริกันควายป่าแอฟริกันรวมถึงยังเป็นแหล่งยังชีพของชาวพื้นเมืองที่จับปลาเป็นอาชีพลำน้ำบางส่วนพอผ่านดินดอนสามเหลี่ยมนี้ไปจะไหลลงทะเลสาบงามิดังนั้นสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโอคาวังโกในอารุชาประเทศแทนซาเนียจึงได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการว่าเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของทวีปแอฟริกาเมื่อวันที่11กุมภาพันธ์ปี2013ด้วยการโหวตของผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลกโดยพิจารณาถึงนัยสำคัญทางสถิติเอกลักษณ์เฉพาะและความงดงามสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโอคาวังโกเป็นพื้นที่คุ้มครองที่เสมือนกับการได้ลงทุนปกป้องสัตว์ป่าและเอกลักษณ์ของสัตว์เหล่านั้นไว้ให้ผู้มาเยือนทุกคนได้สัมผัสประสบการณ์ดีๆโดยตั้งแต่ปี 2005 พื้นที่คุ้มครองดังกล่าวได้รับการพิจารณาให้เป็นหน่วยอนุรักษ์สิงโตพร้อมกับอุทยานแห่งชาติฮวางเงและที่สำคัญที่นี่นั้นยังเป็นอนุสรณ์แห่งรักที่นัดเจอกันครั้งแรกและเป็นที่จัดงานพิธีเสกสมรสระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่แห่งราชวงศ์อังกฤษกับเมแกน มาร์เคิลพระคู่หมั่นชาวอเมริกันในเวลานั้นอีกด้วย 2. ดินดอนสามเหลี่ยมนี้เปรียบเสมือนโครงกระดูกมือมหึมามีผู้เปรียบเทียบว่าหากมองจากข้างบนดินดอนสามเหลี่ยมในบอตสวานาตอนเหนือนี้จะคล้ายโครงกระดูกมือมหึมากางนิ้วพาดผืนทรายคาลาฮารีตอนเหนือซึ่งนักธรณีวิทยาเรียกลักษณะเช่นนี้ว่าเนินตะกอนรูปพัดหมายถึงตะกอนนับล้านตันที่ไหลมากับน้ำท่วมและทับถมมานานแสนนานโดยข้อมือหมายถึงที่รับน้ำท่วมถึงยาว80กิโลเมตรกว้าง16กิโลเมตรเรียกกันว่าด้ามกระทะทำหน้าที่เหมือนท่อส่งน้ำกว่า 10,000 ล้านตันที่ไหลเข้าไปในดินดอนสามเหลี่ยมนี้ทุกปีส่วนนิ้วมือหมายถึงร่องน้ำใหญ่4ร่องที่เหยียดไปทางใต้กระจายเข้าสู่บริเวณผืนทรายสีเหลืองแดงแอ่งเกลือและป่าแคระมีหนามและเป็นที่ที่แสงแดดร้อนแรงส่องลงมาทำให้น้ำแห้งไปถึง95%หลังจากไหลมาเป็นระยะทาง260กิโลเมตรทางน้ำเหล่านี้แคบลงและเลือนหายไปในพื้นทรายของคาราฮารีในที่สุดชะตาชีวิตของทุกสรรพสิ่งในดินดอนสามเหลี่ยมอันพิสดารนี้ล้วนฝากไว้กับปริมาณน้ำจากแม่น้ำโอคาวังโก
แต่หากไหลขึ้นไปในเขตที่สูงแองโกลาก็จะเป็นแม่น้ำคูบังโกอันทรงพลัง 3. น้ำท่วมหนุนช่วยพลิกฟื้นคืนชีวิตกลับมาเดือนมีนาคมน้ำในคูบังโกจะไหลบ่าลงมาข้ามแก่งและน้ำตกสู่ชายแดนตอนใต้ของแองโกลาในบริเวณนี้แม่น้ำจะเปลี่ยนชื่อเป็นโอคาวังโกไหลเข้าไปในคาราฮารีบนชายแดนของบอตสวานาโอคาวังโกที่ถูกขนาบเป็นทางด้วยสัน2แห่งห่างกัน15กิโลเมตรนี้จะไหลเข้าไปรวมในด้ามกระทะบริเวณลาดชันน้อยโดยแม่น้ำจะวกวนไปมาผ่านดงปาปิลัสแล้วไหลเลียบตลิ่งไปใกล้หมู่บ้านเล็กๆที่มีบ้านหลังคามุงแฝกต่อส่วนที่หมู่บ้านเชรองกาแม่น้ำนี้จะปล่อยน้ำเข้าไปในร่องน้ำใหญ่ๆอันวกเวียนก่อตัวเป็นดินดอยสามเหลี่ยมกว้างรูปพัดซึ่งประกอบด้วยทางน้ำที่มีปาปิลัสขึ้นอยู่2 ฝากตลอดจนถึงที่ลุ่มน้ำขังและเกาะทรายระดับน้ำที่สูงขึ้นส่งผลไปทั่วดินดอนสามเหลี่ยมเพราะเมื่อร่องน้ำวกเวียนนี้เริ่มท่วมแล้วจากนั้นก็จะไหลรินไปยังพื้นที่ราบรอบๆก่อนไหลเข้าดงปาปิลัสและดงกบไปท่วมทุ่งหญ้าโดยรอบโอบล้อมเกาะที่มีต้นปาล์มริมฝั่งและสุดท้ายไปรวมตัวกันที่แอ่งสีฟ้าใสหลายแอ่งหากปีไหนมีฝนตกหนักนิ้วของดินดอนสามเหลี่ยมนี้ก็จะทันท่วมคาราฮารีเป็นเนื้อที่ 22,000 ตารางกิโลเมตรแปลงสภาพแผ่นดินร้างที่มีแต่ทรายให้กลายเป็นโอเอซิสที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์ขณะที่น้ำไหลตัดที่ราบน้ำท่วมถึงซึ่งเต็มไปด้วยฝุ่นก็จะทำให้แอ่งน้ำนิ่งมีน้ำเต็มกลายเป็นสวรรค์สำหรับพืชและสัตว์มากมายอย่างไม่น่าเชื่อ 4. แหล่งรวมสัตว์นานาชนิดในฤดูที่มีน้ำหลากนกกว่า400ชนิดอาศัยในดินดอนสามเหลี่ยมนี้และเป็นที่เดียวในโลกที่นกยางโทนเซเลตีมาผสมพันธุ์กันรวมถึงเหยี่ยวปลาซึ่งเกาะอยู่บนต้นไม้สูงริมทางน้ำเพื่อโฉบลงมาตะครุบปลาที่มีอยู่กว่า65ชนิดเป็นอาหารนอกจากนี้ยังมีนกพริกปลาเสือที่มีฟันคมดุจมีดโกนกบจระเข้และฮิปโปเมื่อพบค่ำที่โอคาวังโกจะมีเสียงของธรรมชาติล่องลอยมาจากเกาะต่างๆมีทั้งเสียงหอนโหยหวนของหมาไฮยีน่าเสียงคำรามในลำคอของสิงโตตัวเมียเสียงสากแหลมยาวของแอนติโลปชิชาตุงกาและเสียงคล้ายเสียงแมลงของนกเขาหูยาวเล็กกลมกลืนไปกับเสียงของกระแสน้ำ 5. วิถีชีวิตของชนเผ่าบุชแมนเผ่าบาเยและชาวฮัมบูคูชูเวลากลางคืนจะได้ยินเสียงกลองของชนเผ่าบาเยและพวกบุชแมนริมแม่น้ำรัวดังเป็นจังหวะฟังดูวังเวงน่ากลัวเพื่อข่มขวัญชาวบุชแมนหรือที่รู้จักกันอีกชื่อว่าบาโนกาที่อาศัยอยู่ในดินดอนสามเหลี่ยมนี้มาหลายศตวรรษหรือก่อนที่ชาวบาเยจะมาถึงเมื่อปี 1750 ชาวบุชแมนเก่งในการล่าสัตว์โดยขุดหลุมลึกปักไม้ปลายแหลมเป็นแนวแล้วพรางไว้ด้วยใบไม้และหญ้าส่วนชาวบาเยเป็นนักล่าสัตว์ในน้ำโดยใช้เรือขุดอันบอบบางเรียกว่าเมโคโรเดิมทีนั้นชาวบาเยเดินทางเข้าโอคาวังโกด้วยเรือเมโคโรโดยใช้ไม้ถอไปตามทางน้ำของแม่น้ำแซมเบซีและโซบีและร่องน้ำล้นเซลินดาชาวบาเยอาศัยเรือเมโคโรออกล่าฮิปโปโดยใช้ฉมวกที่ทำขึ้นอย่างหยาบๆผูกติดกับเชือกเพื่อใช้แทงฮิปโปจากนั้นปล่อยให้มันลากเรือไปตลอดทางน้ำจนกว่าจะได้โอกาสจึงเข้าไปชิดและฆ่าด้วยหอกแต่บ่อยครั้งที่ฮิปโปคว่ำเรือเมโคโรแล้วจู่โจมคนในเรือด้วยขากรรไกรอันร้ายกาจส่วนทุกวันนี้เรือเมโคโรเป็นเหมือนแท็กซี่ของดินดอนสามเหลี่ยมนี้และบางครอบครัวก็ชำนาญในการทำเรือนี้ซึ่งเรือแต่ละลำจะถูกตัดทางและขุดเกลาจากไม้ต้นเดียวนอกจากนี้ยังมีชาวฮัมบูคูซูอีกเผ่าในดินดอนสามเหลี่ยมนี้พวกเขาจับปลาโดยใช้สุ่มที่สารจากอ้อโดยจะวางสุ่มขวางกระแสน้ำไว้จากนั้นผู้หญิงจะตั้งแถวทางเหนือน้ำและเดินลุยไปยังสุ่มเพื่อต้อนปลาเข้าไปในสุ่มที่วางเรียงรายใกล้กันกล่าวว่าเคยมีจระเข้ที่ซุ่มคอยอยู่คาบหญิงชาวฮัมบูคูซูที่ไม่ทันรู้ตัวแล้วลากไปยังที่กบดาน 6. วิธีการเอาตัวรอดของสัตว์ต่างๆทุกฤดูใบไม้ผลิน้ำในบึงจะเริ่มลดลงอย่างรวดเร็วเป็นสัญญาณให้สัตว์เลื้อยคลานสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกและปลารีบอพยพจากที่ราบน้ำท่วมถึงกลับไปสู่ร่องน้ำที่ลึกกว่าเต่าขนาดเล็กและคางคกบางจำพวกไฟ
ฝังตัวลงไปในพื้นบึงซึ่งกำลังแห้งเพื่อจำศีลอยู่ใต้ดินรอจนกระทั่งน้ำท่วมอีกครั้งในเดือนเมษายนสัตว์ขนาดเล็กจำนวนมากต้องตายเพราะน้ำที่นี่ระเหยรวดเร็วมากปลาเต่าขนาดเล็กและกบหลายร้อยตัวจึงถูกทิ้งอยู่ในปลักที่เกือบแห้งขอดและตายไปในที่สุดรวมทั้งยังตกเป็นเหยื่อของนกกระยางนกกระสานกช้อนหอยและนกยางโทนฝูงใหญ่ที่แน่นอนว่าสำหรับนกเหล่านี้แล้วตอนนี้ทางน้ำแห่งนี้กลายเป็นที่อุดมสมบูรณ์โดยอาหารแก่สัตว์ที่กินเนื้อเช่นนาคทั้งชนิดที่มีเล็บและไม่มีเล็บในแหลมกูดโฮปวงจรชีวิตอันพิสดารในดินดอนสามเหลี่ยมนี้หมุนเวียนต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อนชาร์ลส์แอนเดอร์สันนักสำรวจชาวสวีเดนซึ่งเป็นชาวยุโรปคนแรกที่เห็นดินดอนสามเหลี่ยมแห่งนี้เมื่อปี 1853 นั้นมองว่าบริเวณนี้เป็นสถานที่ซึ่งงดงามดุจที่จะพรรณนาและคนอื่นๆอีกนับไม่ถ้วนที่เห็นต่อมาก็มองว่าที่นี่คงเป็นที่ซึ่งมีมนต์เสน่ห์แห่งหนึ่งของแอฟริกาไปอีกแสนนานเช่นกัน